วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเสียงท่อกันนะครับโอเวอร์ครับตามชื่อนะครับเป็นท่อเก่าเคยใส่โซนิกมาแล้วนะครับอย่าเฝ้าเอาตีนออกไว้นี่นะครับเป็นคอเดิมตัดนะครับแต่งท่อเดินข้อใหม่นะครับเบียดเบียนกันมาเลยรถไม่ได้ล้างนะครับสตาร์ทล้างแล้วค่ะนี่ครับฟังเสียงครับฟังเสียงนะครับลั่นมากนะครับลั่นทุ่งเลยนะครับท่อนี่นะครับนี่นะครับท่อลั่นทุ่งนะครับหัวใจฉันตกลงไปที่ปลาย2 นิ้วสำหรับคลิปเราก็มีแค่นี้นะครับ